ไปไหนคะกินข้าวอยู่ชั้นอะไรชั้นสองมาเอ้ยชั้นสองกินไปเป็นกะละมังกินไปเป็นกะละมังตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะวันนี้ออกบ่ายโมงโอเคพอดีว่าแบบดูเพลียๆอันนี้คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคือไม่รู้ว่าจะทันม่อนแจ่มไหมแล้วก็จะขึ้นไปสวนพฤกษาศาสตร์ซึ่ง2อันเนี้ยแกไม่รู้จะไปอันไหนก่อนนะคะเพราะว่าม่อนแจ่มมันเหมือนจะเป็นทางยังไงก็ไม่รู้อะเดี๋ยวดูก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไปอย่างเดียวนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็จะพาไปกินอีกที่หนึ่งที่เราดูมาแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมวิวตอนเช้าๆแบบนี้วันนี้แดดออกนะคะแล้วก็ฝนเมื่อคืนไม่ตกด้วยนี่เอาไปป่ะเนี่ยไม่เอาโอเคนี่เดี๋ยวเราก็จะพกกระเป๋าไปแล้วเดี๋ยวค่ะรถติดอีกแล้วเชียงใหม่รถติดเจ้าข้าเจ้าเจอแต่รถติดเจ้ารถติดไหมคะวันเพ็ญติดไฟแดงรถติดไฟแดงนะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปสวนพฤกษาศาสตร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดอกไม้มันไปถ่ายตอนเย็นๆแล้วเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวม่อนท่าว่างน่าจะขึ้นถ้ามีเวลาดีกว่าไม่ใช่ท่าว่างโอเครถติดอีกแล้วเจ้าอีกแล้วเจ้าเขียวแล้วเจ้าตอนนี้เราก็ถึงแล้วสวนพฤกษาศาสตร์สูงมากชันมากอะไรมากจริงๆถ้าเข้าคนแก่นะคะฟรีคนข้างหลังคนฟรีนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่บวกรถ1 คนก็100ตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาในท่อนไม้แล้วแอบกลัวเบาๆคนดูสิมืดมากคนดูสิดูสิโอ้ยไม่ตอดตายแล้วตายแล้วตอนนี้นะคะก็เดินมาเรื่อยๆนะคือเขาไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลยอะเป็นขาสั่นมากอะทุกคนคือแบบเนี้ยคุณเห็นไหมอะโอ้เห็นไหมมันสูงมากเฮ้ยคือแบบน่ากลัวมากไกลนะคุณไกลนะคุณมันไกลมากเลยนะคะทุกคนมันไปยันนู่นเลยนู่นโอ้ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาจริงๆแล้วเขาแบบตรงนี้เป็นจุดชมวิวคือมันยาวมากยาวแล้วก็สูงมากอะประมาณแบบสูงจัดอะโอ้ยกลัวนะไม่ไหวแล้วเอาแค่ตรงนี้พอดิฉันกลัวมากเลยดิฉันไปถ่ายรูปกระดอกไม้ดีกว่าโอ้ต้นไม้เขียวมากค่ะแม่เกาะด้วยนะเดี๋ยวล้มโอเคนี่ต้นไม้ธรรมชาติพอแล้วไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกนู่นไปได้อีกนะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกนะแต่คือทางออกก็อีกต้อง150 เมตรคือดูสูงจากพื้นดิคือดูนางสูงจากพื้นสิแล้วนางเป็นตารางฉันกลัวมากได้เห็นกันแล้วนะว่ามันสูงแค่ไหนมือสั่นเลยตอนเนี้ยสูงมากเลยนี่นะคะเรานั่งตรงจุดเขาเดินทางออกแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ยตรงนี้มันเห็นชัดสุดตรงนี้เห็นชัดสุดแล้วว่าทุกคนคะคิดดูเถอะขาจะสั่นขนาดไหนตอนนี้นะคะตรงนี้เขาเป็นสวนดอกไม้นิดหนึ่ง
นี่กรงข้างๆดอกไม้อย่างนี้โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรือนกระจกเพราะว่าเขาบอกว่าข้างบนมีเรือนกระจกอีก300 เมตรตอนแรกว่าจะกลับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดูสวยดีนะคะอากาศก็ร้อนนิดหน่อยตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เรือนกระจกอาคารเรือนกระจกโอ้น้ำพุสวยนะคะเราก็กำลังเดินมาถึงใกล้เรือนกระจกแล้วนะคะเมาไหมไม่เหลือไม่วันตำรวจเขาเปิดที่ทีงานเดี๋ยวให้ดูมึนหัวไหมที่แรกนะคะเป็นไม้น้ำตรงนี้เรือนกระจกอยู่ข้างหน้าแต่เราจะเข้าไปดูข้างในก่อนเราจะเข้าป่าดิบชื้นทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะเข้ามาในพืชทนแล้งนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับต้นกระบองเพชรบองเพชรไปดูบองเพชรนี่พยายามมือนิ่งแล้วนะเพราะว่ามันถ่ายวอล์กมันก็ต้องแบบนี้แค่ตกใจมากโอ้ my god นี่เขาบอกว่าถ้าโดนนี่เจ็บแสบเจ็บปวดฮัลโหลทุกคนเราจะกลับแล้วนะคะคือต้นไม้เขาเยอะแล้วก็ทางขึ้นเขาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวขับลงเขาไม่ได้นะเพราะว่ามืดนี่แอบหิวข้าวนี่เพื่อนกัน1,900ช้างสวัสดีครับจับงวงหน่อยจับงวงสวัสดีมีสับปะรดด้วยนี่นะคะทุกคนตรงนี้นะคะเห็นสะพานเดินที่เราเดินกันเมื่อกี้เพราะว่าเราขึ้นมาอีก300 เมตรแล้วก็จะเห็นเขาอีกลูกหนึ่งดีงามมากดีงามไหมดีงามเนาะธรรมชาติโอเคตอนนี้เราจะขึ้นรถแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงสวนผักโอกระจูใช่ไหมแม่บอกชื่ออะไรก็เห็นคนแนะนำมานะคะก็เลยมาเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วได้ที่จอดรถแล้วรถเยอะมากก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกันกินข้าวหรือว่ามันจะมีอะไรก็มั่งก็ไม่รู้นะปลูกสวนผักเพราะรักแม่ดูคนเยอะมากออกกันดูถึงแล้วนะคะนี่โอ้กระจูแล้วรถเมล์เนี่ยเครื่องบินเนี่ยนี่นะคะทุกคนเราได้โซนห้องแอร์มองไม่เห็นตรงนู้นเป็นสวนค่ะสลัดไก่นะคะมาแล้วก็แม่กินผัดกะเพราหมูเราใช้ข้าวกล้องนะจานใหญ่ดีไหมจานใหญ่ดีไหมวันเพนจานใหญ่ดีไหมใหญ่มันต้องแบ่งกินมันไม่ได้กินคนเดียวเลยสเต็กไก่ใหญ่มากอลังการมากตอนนี้นะคะของกินมาแล้วนะจ๊ะจะบอกว่าชาแก้วเลยทุกอย่างก็ได้กินผ่านไปเกือบครึ่งทางเหมือนจะสู้ไม่ไหว
อร่อยมากแต่ว่าเขาให้เยอะมากสเต็กไก่อร่อยมากสั่งจานไม่ดีเลย ดู สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวแก้วกับแม่นะคะจะไปวัดพระธาตุดอยคำแค่นั้นแล้วก็ไปขึ้นสนามบินเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาฝากนิดหน่อยละกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องแบบเศร้าสลดใจกันไปเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วก็ไม่อยากถ่ายอะไรแล้วด้วยนะคะก็ถ้ามีอะไรก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะจ๊ะวัดพระธาตุดอยคำ